เคเดี๋ยวเช็คก่อนเรื่องบันทึกยังโอเคไม่แชร์จอหรือยังนะโอเคโอเคมีอะไรหรือเปล่าครับพัสวีไม่มีอะไรครับโอ้โหเดี๋ยวทำไมภาพมันเบลอจังอะอ้าวโหมันต้องขนาดนี้เลยเหรอก็ดูของตัวเองไปนะว่าในนี้มันชัดอ่ะทำไมตรงนู้นมันไม่ชัดเนาะโอเคโอ้โหเบลอมากเดี๋ยวท่านนี่เขียนเห็นปะอ๋อท่านนี่เขียนมันชัดเจนอยู่โอเคงั้นไม่มีปัญหาเขาบอกว่าหาเวกเตอร์ w คูณกับ u cross v กำหนดให้ u กับ v แล้วก็ w มา w มันแค่อยู่หน้าวงเล็บถูกปะมันหมายถึง cross หรือ dot หมายถึง cross หรือ dot ฮะตรงนู้นว่าอะไรนะตรงนู้น cross ปะ cross หรือ dot dot มีใครว่า cross ไหม dot นะมันคือการ dot กัน w u cross v มันคือ w dot u cross v เพราะอะไรอะเหรอไปถามคนคิดครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคนะโอเคเนาะอ่ะมาหา u cross v กันก่อน u เปลี่ยนสีเอาสีอะไรดีนี่ละกัน u cross v เท่ากับทำเหมือนเดิมเลย u ของเราเป็นลบด้านบนก็เป็น ijk เหมือนเดิมเนาะ i j k ก็เป็น-2 0 3ตรงนี้ทันไหม v ของเราเป็น-2 4แล้วก็1เอาแถวไหนดี1 2หรือ3ดีท่านแถวไหนดี2โอเคก็เป็น-1กำลัง2 บวก 1ถูกไหมเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่2 2 1ถูกไหมคูณตัวมันเองก็คือ-2ก็จะเหลือตัดแถวนี้เนาะปึ๊บเหลือเป็น j k 4แล้วก็1โอเคไหมทันเนาะตัวต่อไปบวก-1ยกกำลังตัดแถวที่2เนาะหลักที่2แถวที่2ก็จะเป็น0-1เดี๋ยว-1กำลังอะไร2 บวก 2ถูกไหมอย่างนี้จะเป็น i กับ k -2กับ1ทันไหมตรงนี้งงไหมตรงนี้งงไหมไม่งงเนาะบวก-1กำลังอะไรกำลัง2 บวก 3
แถวที่สองหลักที่สามมันคือยกลบหนึ่งเนี่ยมันจะยกกำลังแถวบวกหลักแถวที่เท่าไหร่ก็บวกกับหลักที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปโอเคเนาะคูณตัวมันเองเป็นสามแล้วก็หาเรทของ i j ลบสองแล้วก็สี่ทันไหมตรงนี้สังเกตตัวนี้มันคูณศูนย์อยู่ถูกปะก็ได้ศูนย์ไม่ต้องคิดโอเคไหมตัวแรกได้อะไรลบหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งได้ลบหนึ่งคูณกับลบสองตัวนี้ได้อะไรคูณลงลบคูณขึ้นถูกปะคูณลง j คูณหนึ่งเป็น j ลบ 4k โอเคคูณขึ้นนะคูณขึ้นได้ลบบวกกับเหยียบลงมาหน่อยดีกว่ามันติดลูกศรนั้นบนอะลบหนึ่งยกกำลังสองบวกสองเป็นสองบวกสองเป็นสี่เนาะลบหนึ่งกำลังสี่เป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งลบหนึ่งกำลังคู่จะได้เป็นบวกนะโอเคนะเฮ้ยตัวนี้ไม่ต้องคิดดิมันได้ศูนย์เนาะใส่ศูนย์ไปเลยโอเคบวกกับลบหนึ่งกำลังสองบวกสามเป็นลบหนึ่งกำลังสองบวกสามเป็นลบหนึ่งกำลังห้าลบคูณกันห้าตัวลบหนึ่งคูณนะคูณไม่ใช่บวกโอเคนี่ก็เป็นสามคูณลงลบคูณขึ้นคูณลงได้ 4i คูณขึ้นเป็นลบกับลบ 2j ถูกไหมคำนวณให้เรียบร้อยลบ1คูณลบ2เป็น2ถูกไหม2คูณ j เป็น2คูณ j เป็นเห็นชัดไหมนี่หรือสีมันในนี้ปะจางไปปะทันอยู่ใช่ไหมโอเค 2j ลบกับ2คูณ4เป็น2คูณ4เป็น 8k บวก0ลบ1คูณ3เป็นลบ1คูณ3ลบ3คำนวณเลยแล้วกันเนาะลบ3คูณกับ4เป็นลบ12 i อันนี้ลบจะลบเป็นบวกเนาะถูกปะตัวนี้ถ้าเขียนอีกทีหนึงมันเป็นอะไรบวก 2j นะโอเคไหมลบ3คูณ2เป็นลบ3คูณ2เป็นเท่าไหร่ลบ6เสียงเริ่มแผ่วเสียงเริ่มแผ่วเสียงแผ่วอะนะนี่แค่คูณเลขติดลบเองก็เหลือ 2j ลบ 8k ลบ 12i ลบ 6j มี j อยู่2ตัวรวมกันได้ไหมจัดเรียงก่อนก็เป็นลบ 12i 2j ลบ 6j เหลือเท่าไหร่ลบ 4j ลบ 8ลบ 12k เอ้ยไม่ต้องรวมนี่หว่าก็เป็นลบ 8k เฉยอันนี้คืออะไร u cos v ถูกปะได้ u cos v มาแล้วต้องมาดอทกับ w ถูกไหม w ของเราเท่าไหร่ w เท่าไหร่ 3i บวก 5j
ลบ 2k เอามาดอทกันเนาะ w ดอทกับ u cross v ก็จะเป็น3คูณกับลบ12ถูกไหมเอาหน้า i มาคูณกันบวกกับ5คูณกับลบ4หน้า j คูณกันบวกกับลบ2คูณกับลบ8คือหน้า k คูณกัน3คูณลบ12ได้3คูณลบ12ได้ลบหรือบวกนะครับลบ36 5คูณลบ4เป็นลบ20ลบ2คูณลบ8เป็น16บวกนะลบ36ลบ20เป็นลบ56บวกกับ16 40หรือลบ40ลบ40โอเคจบละตรงนี้มีใครงงไหมพศวีเป็นไรครับพศวีดีดมาจากไหนนี่ฮะอ๋อคือพศวีอยากทำข้อต่อไปให้ทุกคนดูใช่ไหมมีคนเชียร์ซะด้วยว่าอยากให้พศวีทำพศวีจะทำให้เพื่อนดูใช่ไหมนี่อ๋อทำไปพร้อมกันดีกว่านิ้วพศวีจะได้แบบอยากออกสื่อเลยแบบนี้อาจารย์ต้องภูมิใจในตัวพศวีแน่ๆเลยโอเคข้อนี้โอ้โหเบอร์เต็มที่เลยบนโปรเจคเตอร์เรากำหนดให้เวกเตอร์ u เท่ากับลบ 2i บวก 3k และเวกเตอร์ v เท่ากับ 2i ลบ 4j บวก k จงหาภาพฉายของเวกเตอร์ u บน v เขาหมายความว่าอะไร ถ้าสมมุติไม่ต้องสมมุติหรอก ถ้าเรามีเวกเตอร์ v เป็นแนวนอนแบบนี้ อันนี้คือเวกเตอร์ v นะ สมมุตินะ สมมุติสมมุติแหละถูกแล้วแล้วมีเวกเตอร์ u แบบนี้ ภาพฉายของ u บน v เนี่ย ก็คือเราลากลงมา เปรียบเสมือนเป็นอย่างนี้ โอเคไหม ลากเส้นลงมาตั้งฉากกับ v อันเนี้ยสีเขียวของเราเนี่ย สีเขียวเนี่ยก็คือภาพฉาย โอเคไหมทันไหม ทันไหม ฉะนั้นสูตรของเรามันจะออกมาเป็นสีดำเนาะสีดำ project u เวกเตอร์ u บน v จะเท่ากับเวกเตอร์ u dot v หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ v แล้วไปคูณกับเวกเตอร์ v ใส่วงเล็บตัวนี้ไปด้วย ในวงเล็บของเราเนี่ยเห็นชัดไหมครับ ชัดเนาะอ่านออกเนาะทุกคน ในวงเล็บของเราเนี่ยมันต้องได้เป็นตัวเลขถูกไหมดอทกันต้องได้เป็นตัวเลขถูกปะข้างล่างก็เป็นขนาดก็เป็นตัวเลขเหมือนกันแปลว่าอะไรในวงเล็บของเราอ่ะมันเป็นค่าคงที่เป็นตัวเลขถูกไหมเราจะนำมันมาคูณกับเวกเตอร์ v มันคือเราจะได้เป็นเวกเตอร์ที่เป็นภาพฉายของ u บน v โอเคไหม
เราต้องหาอะไรบ้าง เราต้องหา u.v เนาะแล้วก็หาขนาดของ v ถูกปะมาเริ่มหากัน u.v เป็นเท่าไหร่ หน้า i คูณกัน เป็น-2คูณกับอย่ารีบสิครับ อย่ารีบ ค่อยๆด้วยค่อยๆใจเย็นใจเย็นบวกกับ หน้า j หน้า j ของ u เป็นอะไร0แล้วก็คูณกับ-4บวกกับ3คูณกับ1ได้เป็นเท่าไหร่-2คูณ2เป็น-4บวก0 3คูณ1เป็น3-4บวก3เป็น-1ได้แล้ว u.v ต่อไปหาขนาดของเวกเตอร์ v ถูกไหมเห็นชัดไหมนี่ต่อไปหาขนาดของเวกเตอร์ v ทำยังไง ใส่รูทถูกไหมหน้า i เป็น2ถูกไหมเอาด้านหน้าของ ijk กำลังสองแล้วบวกกันใช่ไหมเหมือนข้อแรกๆเลยจำได้ใช่ไหมก็เป็น2กำลัง2บวกกับ-4กำลัง2บวกกับ1กำลัง2ถูกไหมก็จะเป็น2กำลัง2เป็น4-4กำลัง2เป็น16 1กำลัง2เป็น1บวกกันขั้นใต้รูทจะได้เป็นรูท21ได้ครบแล้วทีนี้ก็กลับไปแทนค่าฉะนั้นภาพฉายของเราโปรเจกต์ u บน v ก็จะได้เป็น-1ส่วนรูท21นำไปคูณกับเวกเตอร์ v ถูกไหมก็จะได้เป็นอะไร-1ส่วนรูท21คูณกับ-2ใช่ไหม v เป็นv เป็น2เฉยๆ2i -4j บวก k ก็คูณกระจายให้เรียบร้อย ได้เป็น-2i ส่วนรูท21บวก 4j ส่วนรูท21รู้ใช่ไหมทำไมเป็นบวกลบคูณลบเนาะ-1มันคูณกับ-4อ่ะตัวต่อไปก็จะเป็น-k ส่วนรูท21จบทันไหมตรงนี้ทันไหมมีใครไม่ทันไหมทันเนาะอัดอยู่ครับอัดอยู่อันนี้โอเคน้องงั้นไปข้อต่อไปเลยนะวงเล็บหายอีกแล้วเติมวงเล็บให้หน่อยพศวีมีอะไรจะถามหรือเปล่าครับพศวีโอเคจงหาอนุพันธ์ของเวกเตอร์อนุพันธ์แปลว่าอะไรจำได้ไหมอนุพันธ์คืออะไรดิฟโอเค
เคอนุพันธ์แปลว่าดิฟเนาะของเวกเตอร์ rt เท่ากับ cos t กำลังสองบวกกับ sin t กำลังสามลบกับ cos ของ3 พายกำลังสองส่วน tk เมื่อ t เท่ากับพายส่วน4เอาละข้อนี้เราต้องดิฟเนาะทำยังไงดีข้อนี้ดิฟเลยก็ถูกดิฟเราต้องดิฟทีละตัวดิฟ i ดิฟ j แล้วก็ดิฟ k ก็กระจายดิฟมา cos t กำลังสองอย่าลืมตัว i ด้วยนะบวกกับดิฟ sin t กำลังสามลบกับดิฟ cos 3 พายกำลังสองส่วน t ลืมตัว j ไปตัวนี้ตัว k โอเคดิฟ cos t กำลังสองได้เลยดิฟ cos ได้ลบ sin ลบ sin ของอะไรลบ sin t กำลังสองคูณด้วย2t อย่าลืมตัว i บวกกับดิฟ sin t กำลังสามได้ cos t กำลังสามคูณกับ 3t กำลังสองนะดิฟไส้ไงดิฟ t กำลังสามก็ได้เป็น 3t กำลังสองอย่าลืมตัว j ลบกับดิฟคอสได้ดิฟคอส3 พายกำลังสองส่วน t เดี๋ยวเขียนอ่านอะไรบนตัวเองไม่ออกซะแล้ว3 พายกำลังสองส่วน t ได้เป็นลบไซน์3 พายกำลังสองส่วน t คูณกับ3 พายกำลังสองอย่างเดียวจริงเปล่าดิฟ3 พายกำลังสองส่วน t ถูกปะ3 พายกำลังสองไปค่าคงที่ถูกปะดึงไว้หน้าดิฟ3 พายกำลังสองดึงออกไปแล้วเหลือ1 ส่วน t ตัวนี้มันคือ t กำลังลบ1ปะถูกไหมดิฟ t กำลังลบ1ดิฟคือตกกำลังลงมาถูกไหมกำลังหายไป1 3 พายกำลังสองก็จะเป็น3 พายกำลังสองตกกำลังลงมาก็คือตกลบ1ลงมาเนาะเหลือ t กำลังลบ1ลบไป1เนาะเหลืออะไรลบ3 พายกำลังสอง t ยกกำลังลบ2นี่ก็กลับมาแทนค่าลบส่วน t กำลังสองโอเคเนาะอย่าลืม k ดิฟเสร็จยังดิฟเสร็จยังเสร็จแล้วทำไงต่อแทนอะไรนะแทน t เข้าไป t ของเราเป็นเท่าไหร่พายส่วน4ก็เป็น ดิฟพายส่วน4เท่ากับแทนค่าเข้าไปลบไซน์พายกำลังสองส่วน4กำลังสองเป็น
4 กำลัง 2เป็น16คูณกับ2คูณพายส่วน4 i บวกกับ cos พายกำลัง3ส่วน4 กำลัง 3เป็นเครื่องคิดเลขก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะ64คูณกับ3พายกำลัง2ส่วน16ถูกไหมอย่าลืมตัว j ลบจะลบเปลี่ยนเป็นบวกไซน์3พายกำลัง2หารด้วยพายส่วน4คูณกับลบ3พายกำลัง2หารด้วยพายกำลัง2ส่วน16เคทันไหมตรงนี้ข้างหลังมองไม่เห็นอย่ามานั่งหน้าได้นะทันนะอ่ะอ่ะเราก็ได้เท่าไหร่ตัดกันได้ไหมเหลืออะไรดึงพายไปข้างหน้าแล้วกันลบพายไซน์ของพายกำลัง2ส่วน16หารด้วย2ถูกปะ2ตัด4เนาะ i บวกกับ3พายกำลัง2 cos พายกำลัง2ส่วน64ส่วน16 j บวกกับอันนี้ก็ตัดกันได้เนาะอันนี้ตัดกันเหลือ1เนาะมันมีลบอยู่คูณลบอยู่ก็ให้มันเป็นลบไปเลยลบ3คูณ16มันอยู่ข้างล่างเราย้ายขึ้นมาคูณด้านบนได้เนาะถูกไหม3คูณ16ได้พศวีครับ3คูณ16ได้เท่าไหร่ครับเก่งจริงๆสุดยอดแน่48 16 3 48โอเคก็เป็นไซน์43ก็เป็น12พายฮะโอเคอ่ะกดคลิกเลขให้หน่อยลบพายไซน์พายกำลัง2ส่วน16หาร2ได้เท่าไหร่ทั้งหมดนี้มันเป็นค่าคงที่แล้วไงมันไม่ติดตัวแปรแล้วถูกปะแปลว่าต้องกดได้กดออกมาให้หน่อยได้หน้าไอเป็นเท่าไหร่หน้าไอเท่าไหร่เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะครับอินดี้ลบอะไรนะ1.15ไอใช่ไหมโอเคอินดี้ตอบไอให้แล้วใครจะเป็นคนตอบเจครับพศวีพศวีเจได้จะตอบเคแล้วใครตอบเจดีพอนะครับเจเท่าไหร่ครับไหนมีใครคิดเจได้แล้วไหนข้างหลังคิดเจได้แล้วเหรอได้เป็น
เอาอินดี้คิดได้อีกแล้วอินดี้ได้เท่าไหร่ครับ ได้เป็นฮะเฮ้ยวัตวีจะยังในอะไรนะครับนวัดได้เท่าไหร่ครับลืมใส่กำลังสองพศวีได้เคเนาะเคเป็นเท่าไหร่ครับ-29.35เคอ่ะ1.83J นวัดสุดยอดพศวีก็เก่งเหมือนกันครับเก่งมากเก่งมากโอเคข้อนี้ก็จบพศวีไม่พอใจอะไรหรือเปล่าครับทำไมต้องโยนปากกาอย่างนั้นนะอ๋อโอเคข้อนี้ทันไหมเรามีพี่ทีเออยู่1 คนเหมือนเดิมเลยพี่เชียร์ของเราเป็นทีเอโอเคข้อนี้มีใครไม่ทันไหมทันทุกคนเนาะไปข้อต่อไปกันขออนุญาตขอซูมก่อนเดี๋ยวลืมมันต้องซูมครบไม่หมดอะโอเคกำลังดีเนาะตรงไหนผิดข้อไหนตรงไหนเคเหรออ้าวพศวีเพื่อนคิดเคได้9ฮะจริงด้วยทราย12 พายทำไมพศวีอ้าวพศวีแกล้งเพื่อนเหรอครับมันต้องได้สูตรสิพศวีแกล้งเพื่อนไม่ดีนะครับถ้าทางบ้านดูคลิปอยู่นี้ทางบ้านนี่จำชื่อพศวีได้แล้วมันเป็นวงกลมทั้ง6 รอบอ่ะมันก็ต้องได้0อย่าบอกนะมีคนลืมเป็นหน่วย เวลาเรากดเรื่องนี้ถ้ามันเป็นพายเราใช้เรเดียนนะโอเคไหมมันไม่ใช่องศานะไม่ใช่แบบ12 พายองศาไม่ใช่นะ12 พายเรเดียนนะเรเดียนกดยังไงวศวีโอเคเนาะโอเคเนาะทันเนาะทันเนาะโอเคเรามาดูข้อต่อไปกันPTA เรามี PTA คอยช่วยนะโอเคข้อนี้เติมวงเล็บให้หน่อยครับวงเล็บหายอีกแล้วเมื่อกี้อนุพันธ์คือดิฟใช่ไหมปฏิพันธ์คืออะไรครับปศวีฮะอันนี้ปฏิพันธ์ปฏิพันธ์คือไม่ใช่ถ้าอนุพันธ์คือดิฟปฏิพันธ์คือเอออาจารย์นั่งฟังอยู่อาจารย์นั่งขำแน่เลยอินทิเกรตอยากลองทำเองไหมข้อนี้ให้แบบสัก20 วิล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มีคนจะลองเหรอ อ๋อ โอเค เอางี้เดี๋ยวข้อนี้จะทำให้ครึ่งทาง แล้วจะลองปล่อยดูครึ่งหลังว่าทำเองเป็นยังไง จะเอาครึ่งแรกครึ่งหลัง โอเค อินดิเกตดิฟไม่ใช่ดิฟเวกเตอร์ r ของ t ก็ต้อง dt เนาะอินดิเกตกระจายการบวกได้ ก็อินดิเกตทีละตัวเลยอินดิเกตอินดิเกต i j แล้วก็ k อินดิเกต t cos t กำลังสอง i dt บวกกับอินดิเกต3 t กำลังสองไซน์ t กำลังสาม j dt ลบกับอินดิเกต cos t k dt อะไรครับวัสวีวัสวีมีอะไรหรือเปล่าครับ โอเคอ่ะครึ่งทางแล้ว ไม่รู้อ่ะอินทิเกตออกมาให้ดูหน่อยเร็ว เร็วอินทิเกตให้ดูเร็ว t cos t ได้เลย ทีคอสสี่ได้เร็วอินทิเกต t cos t กำลังสองใช้อินทิเกตต่อไป u ได้อะไรอินทิเกตต่อไป u จำได้ไหมอืมอินทิเกตเลยได้ไหมอินทิเกตเลยได้หรือเปล่าอืมทนายยุทธรู้คำตอบหรือเปล่าครับเอาได้อะไรต่อไป u โอเคเรามาทำตัวแรกก่อน ตัวแรก มันต้องตัวอินทิเกตต่อไป u เราจะให้ u เนี่ยเป็น t กำลังสองเปลี่ยนไส้ให้มันเล็กลงนะ u เท่ากับ t กำลังสองตัวเล็กมาก เราจะให้ u เป็นไส้ของตัวที่มันดูยุ่งยากโอเคไหมเราจะดิฟมันดูขั้นไว้นะดิฟ u เอ้าเกิดอะไรขึ้นนันจ้า du ส่วน dt ดิฟ t กันเป็น2 t ย้าย dt ไปคูณ ย้าย2มาหาร เป็น du 2เท่ากับ t dt นี่ไง t dt จำได้ปะจำได้ยังฮะไม่ใช่ใบพัดอันนี้มันคือตัวประยูอ่ะงั้นทำอีกตัวหนึ่งทำ3 t กำลังสองไซน์ t กำลังสามให้ดูหน่อยได้เท่าไหร่เดี๋ยวตัวนี้เขียนออกมาให้ดูก่อนเป็น indicate cos u du ส่วน2 i อันนี้คือตัวเลขที่เราจะได้ออกมาแล้วเปลี่ยน t เป็น u ไง t ข้างหน้าไหน ก็นี่ไง t dt ใช่
ไม่งงเนาะตรงนี้อ่ะลองทำอีกตัวดูมันเป็นอินทิเกรตตัวไปอยู่อ่ะได้อะไรให้ u เป็นอะไรตัวนี้ u เป็นเท่าไหร่นะมีให้เลือกระหว่าง 3t กำลังสองกับ t กำลังสาม t กำลังสามอ่ะทำยังไงต่อดิฟดิฟ u ส่วน dt เท่ากับ 3t กำลังสองย้าย3มาหารย้าย dt ขึ้นไปคูณ du ส่วน3เท่ากับ t กำลังสอง dt จริงๆไม่ต้องย้าย3ก็ได้นะเออแต่จะย้ายก็ได้ไม่ผิดแต่ย้าย dt ลงไปไม่ได้ย้าย t ลงไปไม่ได้นะโอเคนะโอเคมีนี่3 t กำลังสองเนาะตัวนี้ก็เป็น t กำลังสามเนาะก็มันคือตัวไป u ไงโอเคอินดิเกตไซน์อะไรไซน์ u เอเดนจันท่ามีอะไรหรือเปล่าครับดีอยู่อ๋อพัสวีโอเคตัวนี้ต้องตัวเคนี่ต้องทำอะไรกับมันไหมไม่ต้องเนาะอินดิเกตได้เลยเนาะอันนี้โอเคกลับมาอินดิเกตตัวแรกกันก่อนอินดิเกตคอสยูได้เท่าไหร่เอ้าทรายอยู่ไม่มีใบสูตรเรามีให้มันขอหากันอยู่เลยโอเคอินดิเกตไม่ใช่อินดิเกตอะไรนะอินดิเกตไซน์ใช่ไหมได้เป็นฮะเอาอินดิเกตคอร์สเหรอเอาอินดิเกตคอร์สได้เป็นไซยูหาทีละกัน1/2ด้วยไซยูตัวไอปุ๊บต่อไปสีฟ้าอินดิเกตไซยูได้กลับไปดูลบคอร์สยูโอเคต่อไปตัวนี้ของเราคอร์สทีอินดิเกตคอร์สทีได้เป็นไซทีแล้วก็เคถูกไหมเดี๋ยวอันนี้มี J ด้วยคำถามคือเราต้องการ U ไหมเราต้องใช้เป็น T นะแปลว่าเราต้องแทนค่า U กับสีแดงของเราบอกว่า U คืออะไร T กำลังสองก็แปลงกลับเป็น1/2 ไซน์ T กำลัง2 i สีฟ้าของเราก็จะเป็น U ของเราเป็น T กำลังสามถูกไหมก็จะเป็นลบ cos t กำลังสาม j โอเคแล้วเราก็เอาทั้ง3อันมารวมกันแปลว่าอินทิเกรตของเวกเตอร์ rt ของเราก็จะได้เป็น1/2ไซน์ t กำลังสอง i ลบเพราะว่าหน้าคอสเราเป็นลบไงบวกจะลบเป็นลบเนาะลบ cos t กำลังสาม j ลบ sin t k จบแค่นี้เลยไหมยังจบไม่ได้เพราะเขาให้ข้อมูลมาว่าเมื่อ t ของเรามากกว่าหรือเท่ากับ พายส่วน3แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ11 พายส่วน6แปลว่าอะไรแต่ว่าอยู่ระหว่างแปลว่าเขาต้องการหาอินดิเกตของพายส่วน3ถึง11 พายส่วน6หาอินดิเกตคำตอบให้หน่อยว่าได้เท่าไหร่มาพศวีมาครับทันค่าให้หน่อยเร็วได้อะไรอันนี้เป็นพจน์ไอนะ
ก็เป็นไซน์อะไรตัวบนลบตัวล่างถูกไหม11 พายส่วน 6กำลังสองลบกับไซน์พายส่วน 3กำลัง 2อันนี้ตัว i มันคือ t กำลังสองไงเออเดี๋ยวใส่วงเล็บเพิ่มให้จะได้ไม่งงวงเล็บสูงมากโอเคเนาะโอเคอันนี้ก็ cos 11 พายส่วน 6กำลัง 3ลบกับ cos 11 พายส่วน 6เอ้ยไม่ใช่สิเป็นพายส่วน 3แล้วอย่าลืมนะอย่าลืมแปลงหน่วยเครื่องคิดเลขนะลบกับ sin 11 พายส่วน 6ลบกับ sin พายส่วน 3โอเคอ่ะตัว i ได้เท่าไหร่เอาอันนี้ธนายุทธมาแรงวันนี้แต่วันนี้วราปัดก็มาแรงไม่แพ้กันละได้แล้วได้ไอได้เป็นได้ได้แล้วเหรออีนี้ได้เท่าไหร่ครับเรารอคำตอบอยู่นะเท่ากับอันนึงรวม1 ถึง 2ไปได้ยังถ้ารวมแล้วใช่ไหมได้เป็นลบ0.74 ไอใช่ไหมโอเคไม่รู้นะถูกหรือเปล่าเพราะไม่ได้คิดค่ามาก่อนเหมือนกันฮะผิดไม่รู้นะอันทางนี้ไม่ได้คิดค่ามาก่อนนะไม่รู้นะว่าถูกหรือผิดเราจะเชื่อมั่นในตัวเพื่อนของเราทุกคนแล้ว PTA ของเราบอกว่าคิดผิดคำตอบจะเป็นเท่าไหร่กันนะ TA พี่เชียร์นะครับ TA พี่เชียร์อ่าตอนนี้ทุกคนมันกำลังแข่งขันกันอย่างสูงในการกดเครื่องคิดเลขนะครับมีผู้เข้าชิงตั้ง3 คนอย่าลืมกำลัง 2นะฮะอ้อลืมขอบคุณครับใส่หมูให้เคด้วย อ้าวเดี๋ยวค่อยๆคิดทีละตัวไซน์11 พายส่วน 6กำลัง 2ได้เป็นเท่าไหร่ค่อยๆทีละตัวก็ได้โอ้โหทีเอพี่เชียร์ลุกช่วยทุกคนสุดยอดจริงๆมีทีเอเพิ่มขึ้นคนหนึ่งแล้วเร็วได้เท่าไหร่ลบเท่าไหร่นะลบรวม1 ส่วน 2ไปหรือยังเป็นเท่าไหร่ลบ0.ไม่เอาเท่าไหร่3 ตำแหน่ง199ถูกไหมทีเอพี่เชียร์ถูกไหมครับหน้าเจล่ะฮะพักขพลได้เท่าไหร่นะครับ
1.98 ลบหรือบวกครับ บวก 1.98 j อย่างนี้ไหมโอเค ไม่รู้นะถูกหรือผิดพักกพลก็มาแรงไม่แพ้ใครมามืดนะเนี่ย หน้าเคเท่าไหร่ครับหน้าเคแล้วตอนนี้ทุกคนกำลังมีปัญหากับการกดคลิกคิดเลขนะครับอ่าได้คำตอบเป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวลบเดี๋ยว1.366เท่าไหร่นะครับอุ๊ยเอ้าทำไมจอกระตุกเอ้าเดี๋ยวทำไมจอฟ้าสักครู่โอเคได้เท่าไหร่อันไหนไออะนะอ้าวพุทธวีพุทธวีหลอกเพื่อนเหรออ่ะไหนเขาดูหน่อยเขาดูหน่อยเรามีอ้าวผิดหมดเลยเหรอได้เท่าไหร่ลบ1/4อันนี้กดถูกลองได้เป็นลบ 0.25พศวีหลอกเพื่อนอีกแล้วตัวเจถูกไหมเนี่ยตัวเจเมื่อกี้พระกพลเป็นคนบอกมามันลบได้เป็น1.98อย่าลืมดูนะตรงนี้ด้านหน้านี้เป็นลบนะเคเป็นลบไปยังมันมีลบด้านหน้าด้วยอันนี้รวมยังอันได้เป็นบวก 1.366ใช่ไหมโอเคไหนทุกคนลองเช็คค่าซิถูกไหมเอาแล้วในห้องสอบไปกดคลิกเลขพานิดไม่รู้แล้วนะถูกหรือผิดใช่หาเจต่อตัวนี้ถูกแล้วตัวนี้ถูกอย่าลืมมันมีลบขนาดนึงนะก็แค่ลบเป็นบวกแต่ตัวเลขต้องเท่าเดิมเจได้เป็นเท่าไหร่เจเท่านี้ไหมเจเท่านี้ไหมเจเท่าไหร่เจถูกไหมเจถูกเคถูกแล้วเจอ่ะเจไม่มีคนช่วยเช็คเลยเดี๋ยวทุกคนเริ่มแบ่งกลุ่มแข่งกันแล้วโอเคเคถูกเนาะแล้วเจล่ะไหนนวัดคิดได้หรอนวัดตรงไหมครับมีคนได้0.53แล้วใครจะผิดสุบเจค่าเท่าไหร่
อย่าลืมนะมีลบด้านหน้าด้วยนะรวมลบแล้วรวมลบไปเลยนะเท่าไหร่นะศูนย์จุดโอเคแปลว่าก็เป็น0.524นะพวกสวีอย่าว่าเพื่อนสิไม่ดีเลยนะอ้าวแล้วต้องเป็นลบหรือเป็นบวกเป็นลบนะเคล่ะเคนี้รวมลบไปแล้วใช่ไหมโอเคแต่นี่มันไม่ใช่สูตรเนาะเปลี่ยนสีซะหน่อยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่มงคลลืมกลัวเลยอ่ะใส่นี้เลยแล้วกันอ่ะมีคนกดได้ไม่ตรงโอเคนะข้อนี้ผ่านได้ยังโอเคผ่านนะโอเคตัวนี้ผ่านไม่พักครับต่อเลยอ่ะงั้นทำข้อนี้เองเสร็จแล้วครับได้ จริงเปล่าทำข้อนี้ได้จริงเปล่าอ่ะทำข้อนี้เองถ้าทำข้อนี้เองเสร็จภายใน10 นาทีเดี๋ยวปล่อยพักอ่ะจะเอาสูตรก่อนไหมจะเอาสูตรก่อนไหมพัสมีไม่เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมข้อแรกสูตรเส้นโค้งอย่าลืมเติมวงเล็บให้ด้วยนะสูตรก็คือ L เท่ากับ indicate R diff T dt ตัว L ขอโทษมันติดมาจากลาปัสอะไรอ่ะเอาสมจะเอาฟอนต์ไหนจะเอาแบบเมื่อกี้จะเอาแบบนี้โอเคเอาแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวใส่กรอบไปด้วยเรามีของใหม่มาใช้สักหน่อยอ่ะใช้สูตรนี้อย่าลืมเขากำหนดมาให้ว่าเซตาตั้งแต่ไหนถึงไหนเอ้ยไม่ใช่เซตาสิแก้โจทย์ด้วยตัวนี้ต้องเป็นตัวทีโอเคเนาะแบบข้อเมื่อกี้เลยตั้งแต่ไหนถึงไหนเดี๋ยวใบเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันว่าจะได้เป็น dt จากพายส่วน4ถูกไหมถึงเท่าไหร่5 พายส่วน4ทำข้อนี้ให้เวลากี่นาทีดีนี่เรามีเครื่องจับเวลาด้วย10 นาทีพอไหมพองั้นเริ่มเลยนะเอาละเอาละเริ่มจับเวลา10 นาทีทำข้อนี้อันนี้คือสูตรตอนหลังใช่ไหมเราต้องไปทำตอนหลังไม่อันนี้คือสูตรใช้สูตรใช้สูตรนี้สูตรเดียวเลยดูดีๆนะอ๋อความยาวของเส้นโค้ง มันคือสูตรประเด็นเส้นโค้งและตัว L เราต้องเอาทำนี้ก่อนเราต้องเอา R มามามาดิฟก่อนแล้วก็หาอะไรฮะหาอะไรฮะเอาไม่รู้ลองทำดูมันมีแอบสูตอยู่แอบสูตคืออะไรหาขนาดไงดิฟเก็ตเอามาหาขนาดถูกไหมแล้วค่อยเอามาอินทิเกรตไม่รู้ใบเยอะแล้วลองทำด้วยตัวเองดูเอามาดิฟเสร็จปุ๊บหาขนาดแล้วก็อินทิเกรตออกมา
เดี๋ยวใบเพิ่มอีกนิดมันต้องใช้สูตรนี้ด้วยตอนเราจะอินทิเกรตถ้าทุกคนทำถึงขั้นที่ว่าจะแก้อินทิเกรตทุกคนต้องใช้สูตรนี้ให้ต้องได้ใช้สูตรนี้นะมันควรจะต้องใช้สูตรนี้นะคืออินทิเกรตรูท a กำลังสองบวก u กำลังสอง du เท่ากับ u ส่วนสองคูณกับรูท u กำลังสองบวก a กำลังสองบวกกับ a กำลังสองส่วนสองคูณกับลอนแอบสูต u บวกรูท u กำลังสองบวก a กำลังสองสูตรมันยาวนิดนึงไม่มากไม่ได้ยาวมากขนาดนั้นอ่าใช่ไหมยังไงนะขนาดต้องอันนี้ได้สองแล้วสรุปสองอันกำลังสองทุกตัวแล้วก็ใส่แอบสูตใช่เหลือ6 นาทีแล้วนะเหลือ6 นาทีหลังจากจบข้อนี้ก็เนื้อหาที่เราจะเรียนต่อกันก็ไม่ยากอะอันนี้คือข้อสุดท้ายของเรื่องเวกเตอร์ในวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมีเฮ้ยเหมือนจะพักไม่ได้นะเนี่ยเพราะว่าเวลาเราจะไม่พอฮะดิฟแล้วก็ใส่แอบสูตใช่ก็คือแอบสูตมันคือการหาขนาดไงรูทที่ว่าต้องใส่รูทแล้วก็อะไรไงหน้า i กำลังสองบวกหน้า j กำลังสองบวกหน้า k กำลังสองไม่รู้อ่ะลองดูความรู้พื้นฐานแค่หนึ่งครับเดี๋ยวเรามีที่เอพี่เชียร์อยู่นะครับทุกคนไม่ต้องกังวลนะตอนนี้ที่เอพี่เชียร์กำลังจะกลายเป็นหน่วยเสบียงแล้วนะครับเหลืออะไรอีก3 นาทีนะลองทำดูแล้วที่ทำได้ครับมีคนไหนใครดิฟเสร็จแล้วบ้างดิฟได้เท่าไหร่
อ่ะ r ดิฟทีได้-3 sin t i บวกกับ3 cos t j บวกกับ sin 5t sin 5t อะไรคูณ5เอาห้ามคูณ5เนาะแล้วก็ k ถูกปะอ่ะดิฟมาแล้วอ่ะหาขนาดเร็วหาขนาดเร็วมันต้องติดค่าทีอยู่แล้ว มันต้องติดค่าทีอยู่แล้ว ก็ถ้าไม่มีทีอ่ะเรามีเกียรไปตัวไปก็หายใช่ทีเป็นเสมอเล็กในข้อเนี้ยเห็นไหมเหลือ1 นาทีครึ่งขอหาขนาดอ่ะ ขอแค่ขนาดของ R มาก่อน R diff ได้ขนาดเท่าไหร่เหลืออีก1 นาทีเร็วไหนขนาดของ R ได้ยังมีใครได้ขนาดยังค่ะ R diff ไม่ทันแล้วครับ เราถ่ายมาเป็นหน้าปกคลิปนะครับอ่านี่ถ้านี่ไงสูตรเนี้ยถ้าจะปล่อยสเกตก็ใช้สูตรนี้ตอนนี้ยังปล่อยไม่ได้อ่า4 3 2 1หมดเวลาไม่แต่ได้นี่แล้วนะอ่ะขนาดของ R diff ได้เท่าไหร่รูท3-3ไซน์แบบเขียนมันตัวเล็กอ่ะปึ๊บ-3ไซน์ทีกำลัง2ฮะก็นี่ไงใช่ไหมแล้วก็เป็น3คอสทีทั้งหมดกำลัง2บวกกับ5ไซน์5ทีทั้งหมดกำลัง2ถูกไหมครับก็นี่ไง5คูณอยู่ด้านหน้าไงโอเคตัวแรกก็จะได้เป็นอะไร9ไซน์กำลัง2ทีถูกไหมบวกกับ9คอสกำลัง2ทีบวกกับ25ไซน์กำลัง2 5ทีถูกปะดึง9เป็นตัวร่วมได้ไหม2ก้อนแรกดึง9ออกมาจะเหลืออะไร9ไซน์กำลัง2ทีบวกคอสกำลัง2ทีถูกปะได้เท่าไหร่ไซน์กำลัง2ทีบวกคอสกำลัง2ทีได้เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณได้1ในวงเล็บเนี้ยได้1ไซน์อะไรก็ตามกำลัง2บวกกับคอสมุมเดียวกันกำลัง2ได้1โอเคนะ
แปลว่าเราจะได้เป็นขนาดของเราก็จะเป็นรูท9 คูณ 9ด้วยสิ มี9อยู่นะ บวกกับ25ไซน์กำลัง2 5 ทีทีนี้เราต้องมาใช้สูตรนี้ละลากมันลงมาหน่อยมันอยู่ใกล้ๆต้องเปลี่ยนเป็นสีดำด้วยเนาะเป็นสูตรเนาะสีดำพัสวีกลัวอะไรครับพัสวี โอเคอินทิเกรต rt dt เท่ากับคำถามคืออันนี้ u ถูกปะอันนี้ du แต่ของเราทำยังไงดี มันเป็นอะไร u ของเราคืออะไร a ของเราเป็นอะไรดูก่อน a กำลัง2เท่ากับ9 a เป็น3 u กำลัง2คือ25ไซน์กำลัง2 u ของเราจะเป็น5ไซน์5 ทีทันไหมทันเนาะทำยังไงต่อดีทำยังไงต่อดี แต่ d ของเรามันเป็น dt นะเราต้องแปลง dt เป็นอะไรก่อนเป็น u เราต้องอินทิเกรตต่อไป u ก็แปลว่า du ส่วน dt เท่ากับ5 cos อะไร5 t คูณ5ถูกไหมก็เป็น25เนาะ du เท่ากับ25 cos 5 t dt ถูกปะถูกไหมคำถามไม่ใช่ u นี้หรือเปล่าเออไม่ใช่นะ สิ่งที่เราเพราะว่าอันเนี้ยมันอยู่เหมือนกัน ตัวแปรมันเลยดูซ้ำกัน ความเป็นจริงแล้วเราหาสีอื่นแล้วกัน มันมาถึงข้างในนี้ ขอเปลี่ยนเป็นตัวแปรเอาตัวอะไรดีกอไก่ไปแล้วกันกอไก่เท่ากับ5 ทีดิฟกอไก่ส่วน dt เท่ากับอะไร5ดิฟกอไก่ส่วน5เท่ากับ dt เป็นตัวที่น่ารักมากกอไก่ได้ก็5 ทีแปลว่าสมการเราจะได้เป็นอะไรแปลว่าสมการเราก็จะเป็นอะไร u ของเราก็จะเป็นอะไร u เท่ากับ5ไซน์กอไก่ถูกไหมกอไก่คือ5 ทีถูกปะโอเคเนาะอ่ะมาเขียนสมการของเรา ก็จะเป็นอินทิเกรต rt ก็จะเป็นรูท9บวก25ไซน์กำลัง2ของกอไก่ถูกไหม dt เปลี่ยนเป็น d กอไก่ส่วน5ทีนี้ตัวแปรเหมือนกันยังนี่เหมือนกันแล้วเนาะโอเคทีนี้เราก็จัดการทำตามสูตรได้แล้วเพราะว่าก็ได้เป็น1/5ย้ายไปข้างหน้า u ของเราคืออะไร5ไซน์กอไก่ถูกปะก็จะเป็น5ไซน์กอไก่ส่วน2ตามสูตรนะตามสูตรดีนะ
คูณกับรูทยูกำลังสองเป็น25ไซน์กำลังสองของกอไก่ถูกปะบวกกับ a กำลังสองก็จะเป็น9ถูกไหมบวกกับ a กำลังสองก็คือ9ส่วน2ลอนแอบสูต u เป็น5ไซน์กอไก่บวกอันนี้ขออนุญาตกวางนะมันเป็น u กำลังสองบวก a กำลังสองใส่รูทเนาะมันคือตัวนี้เลยเนาะเทคโนโลยีเป็นประโยชน์แล้วก็ปิดปึ๊บทันไหมคือเราทำตามสูตรอันนี้เพราะ u ของเราเป็นนี่5ไซน์กอไก่ a เท่ากับ3จากตรงนี้ไหนวงเล็บปิดอ๋อโหพศวีสุดยอดสติดีมากยิ้มแชะ2 นิ้วด้วยโอเคทันกันไหมทันนะทันนะอันเนี้ยเราอินทิเกรตเสร็จแล้วอย่านะอย่าย้ายเชียวนะอย่าย้ายเชียวนะทันเนาะถามว่าข้อนี้ทำไมถึงไม่บวก4ทำไมถึงไม่มีบวก4ทั้งที่อินทิเกรตเพราะโจทย์เขากำหนดขอบเขตมาให้แต่ก่อนเราจะทำอะไรแปลงกอไก่กลับเป็น t ก่อนโอเคเนาะ1/5คูณกระจายเข้าไปได้ไหมได้ก็กระจายเข้าไปก็เป็นเหลือ5ตัด5เนาะเหลือไซน์กอไก่เป็นเท่าไหร่5t ส่วน2ของรูท25ไซน์กำลังสอง5t บวก9บวกกับ9ส่วน2ลอนแอบสูตก็ยังไม่ได้คูณ5เลย5คูณ2เป็น10 5ไซน์5t บวกกับรูทขอทำเหมือนเดิมนะขออนุญาตก๊อปวางโอเคที่เหลือคือเราต้องไปแทนค่าเพราะว่าความเป็นจริงแล้วเขากำหนดขอบเขตมาให้ว่าปึ๊บยิบที dt จากเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่จากพายส่วน4ถึง5พายส่วน4เขาใส่วงเล็บตรงนี้อันใหญ่ๆอันหนึงตรงนี้อันหนึงอันใหญ่ๆก็เป็นพายส่วน4กับ5พายส่วน4อ่ะที่เหลือก็คือแทนค่าอ่ะแทนค่านะได้เท่าไหร่อ่ะกดเครื่องคิดเลขเร็วระหว่างนี้ก็พักประเด็นตัวไงระหว่างกดเครื่องคิดเลขเราเหลือเวลากันอีก45นาทีเท่าไหร่นะ45นาทีเดี๋ยวนี้เพิ่ง6:15อย่าเพิ่งโหวัสวีเนี่ยข้อสุดท้ายของเรื่องเวกเตอร์นะเอางี้ก่อนถึง25ทำข้อนี้เสร็จเมื่อไหร่ก็เวลาพักถึง25เลยเอาไหมไม่ต้องหรอกเนาะหรือไม่ต้องพักหรอกน่าจะประมาณ24อ่ะเร็วทันค่าเร็วสิได้เท่าไหร่ทางนี้ไม่มีเครื่องคิดเลขได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่แต่ค่าก็คือมันเยอะมากเลยใช่ไหมเยอะจัดเยอะตัวนะใช่เอาไฟล์5 4ก่อนถูกป่ะใช่5พายส่วน4เป็นตัวแรกแล้วก็พายส่วน4เป็นวงเล็บที่2แล้วก็เอามาลบกัน
พศวีพูดคำหยาบไม่ดีเลยได้เท่าไหร่รอคำตอบอยู่รอคำตอบพศวีอย่าหลอกเพื่อนอีกนะพศวีกำลังตั้งใจกดแล้วเราดูคำตอบจากพศวีอยู่ก็คือเลยก็วางครับผมได้เป็นจริงๆคือเลขมันมีฟังก์ชันอินทิเกรตอยู่นะเร็วเรารอคำตอบจากพศวีอยู่ถ้าห้องรอพศวีคนเดียวตอนนี้0.707ได้ค่าไออันนี้คือคำตอบสุดท้ายเลยใช่ไหมโอ้โหก็อุตส่าห์รอตั้งนานอาทิตย์ละตัวอาทิตย์ละตัวเรารอคำตอบสุดท้ายจากพศวีเลยทีเดียวแล้วกันโอเคไหนพศวีได้คำตอบเป็นอะไรครับผู้ชมทางบ้านก็รออยู่เช่นกัน
เอาเร็วฝึกกดคลิกที่เลขเร็วเนี่ยถือไปพัดไปด้วยนะเนี่ยงั้นเฉลยเลยแล้วกันนะเอายังไงให้เฉลยเลยไหมคำตอบจะได้ประมาณ5.082ฮะเอ้าก็คิดไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วประมาณ826โอเคไหมเอาโอเคนะข้อนี้ ลองไปกดกันเอาเองก่อนที่เราจะเลิกเลทไปกว่านี้ เพราะตอนนี้เราก็จะเลิกเลทกันมากแล้ว โอเค ข้อนี้มีใครงงไหม ข้อนี้มีใครงงไหม โอเค จะไปข้อต่อไปแล้วนะ ไปแล้วนะ โอเค งั้นผ่าน ข้อต่อไป ขออนุญาตข้ามนานี้ก่อน ขออนุญาตข้ามเอ้า ไม่ฟังเลย 5.0826 ประมาณนะ โอเคอ่าโอเค หน้านี้ขออนุญาตข้ามไปก่อน มันจะกลายเป็นหน้าแรกที่เราจะทำกันในรอบต่อไป รอบต่อไปวันพุธหน้าครับ โอเค เราจะมาทำหน้านี้กันวิทำไมอันนี้ชัดอ่ะชัดมากเลยนะ โอเค การแปลงเป็นพิกัดเชิงขั้วแปลงพิกัดฉากพิกัดทรงกลมทรงกระบอกเอาละเรามีหลายพิกัดเหลือเกิน เรามาดูก่อน พิกัดฉากของเรา เรารู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ f x y อันนี้รู้จักกันอยู่แล้วเนาะในใครไม่รู้จักบ้าง f x y ยกมือขึ้น โอเค อาจารย์น้องภูมิจะโอเค อาจารย์เน้นร้องไห้แล้วอาจารย์บุษกรก็เช่นกัน อันนี้คือพิกัดฉาก โอเค ต่อไปพิกัดเชิงขั้วคือ f ของ r เซตา r กับเซตาโอเค ต่อไปพิกัดทรงกลม คือโลเซตาแล้วก็ฟีโลเซตาฟีไม่ได้ครับโอเคถูก อันนี้คือพิกัดทรงกลม ทรงกลมนะไม่ใช่วงกลม ทรงกลม ต่อไปสุดท้ายพิกัดทรงกระบอก R เซตาแล้วก็ตัว Z ก็คือ 4โอเค4อันนี้สำคัญมาก เพราะถ้าเราไม่รู้จักมัน หน้านี้เราจะทำไม่ได้เลยสักข้อโอเคไหม
อันนี้1 2 3 4โอเคเรามาดูความสัมพันธ์ของแต่ละอันกันดีกว่าว่าไอ้ตัวแรกอะเรารู้จักอยู่แล้วไม่มีปัญหาเนาะแต่ไอ้3 ตัวล่างเนี่ยมันเชื่อมยังไงกับตัวแรกเรามาดูพิกัดเชิงขั้วข้อ2ของเรานะพิกัดเชิงขั้ว FR เซตา x ของเราจะเท่ากับ r cos เซตา y จะเท่ากับ r sin เซตานี่คือความเชื่อมโยงของมัน ต่อไปข้อ3พิกัดทรงกลมของเรา f low เซตาฟรีโลของเราจะเท่ากับ รูท x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก z กำลัง2ต้องจำนะอันนี้เซตาของเราจะเป็น arctan y ส่วน x ต่อไปตัวฟรีของเราถูกต้อง arc cos เกือบโดนหลอกแล้วของ x ส่วนด้วยโล แซดครับเมื่อกี้อาจารย์พูดอะไรหรือเปล่าครับ แซดส่วนโลจ้าครับผมแป๊บนะครับ วางยาเพื่อนแล้ว เดี๋ยววางยาเพื่อนเดี๋ยวดูผิดนะอ๋ออีกแล้วลายมือตัวเองพอดีจดไว้ตัวเล็กเป็นโพยไม่ใช่ x เป็น z แต่มันไม่ด้านล่างมันไม่ใช่ y อยู่แล้วมันตัวโลอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่แต่เรามีเงื่อนไขนะเซต้ากับตัวฟรีของเราเนี่ยเซต้าของเราจะเป็น0อยู่ระหว่าง0 ถึง 2 พายส่วนตัวฟรีของเราเนี่ยจะอยู่ได้แค่0 ถึงเท่าไหร่ดีถึงพายส่วน2ไม่ใช่4 พายโอ้อาจารย์ร้องไห้แล้วเพิ่งเรียนวันนี้เองนี่เพิ่งเรียนวันนี้แต่ไม่ได้เข้าโอ้ไม่นะความจริงถูกเปิดเผยโอเคและถ้าเราแปลงกับ x ของเรามันจะเท่ากับโลไซฟรีคอสเซตา y จะเท่ากับโลไซฟรีไซเซตาอันนี้ต้องจำล้วนๆเลยครับพศวีแซดใช่ไหมสีดำไงสีดำเป็นสูตรโลคอสฟรีอันนี้แค่ของทรงกลม6ตัวนี้คือทรงกลมสีดำหมดเลยน่ากลัวเนาะแต่ไม่ต้องตกใจไปข้อที่4ของเราเหมือนข้อที่2ข้อที่4ของเราเหมือนข้อ2เลยข้อที่4ของเรา f r เซตาแล้วก็ z แป๊บนะr cos เซตา y เท่ากับ r sin เซตาโดยที่ทั้ง2และ4เลยนะ r เท่ากับรูท x กำลัง2
บวก y กำลังสองจำทั้งหมดนี้เลย เอาซูมย่ออ่ะไม่เดี๋ยวส่งไฟล์นี้ให้อยู่แล้วเดี๋ยวส่งไฟล์นี้ให้อยู่แล้วขอจะซูมขนาดจะเอาตรงไหนเลยจะเอาตรงไหนเอาข้อสี่ข้อสี่มันเหมือนกับข้อสองอะเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรสี่กับสองเหมือนกันฮะอะไรอ๋อเขาอยากเราทำโจทย์เองระหว่างนี้เพื่อนจะอยู่ใครคิดว่ามีไอ้แค่ทั้งหมดเนี้ยทำโจทย์ได้ละด้านนี้ทั้งหน้าเลยใครโจทย์เสร็จแล้วลองทำดูก่อนเลยเพราะเฉลยจะเร็วมากเพราะเวลาเราเหลือน้อยละเราเหลือแค่28 นาทีแต่โจทย์เรายังเหลยเพียบเลยไม่เป็นไรวันนี้เราจบตามเป้าอยู่นะเราจบเวกเตอร์ได้ละโอเคจบเสร็จยังงั้นไปต่อเลยนะโอเค เรามาดูกันข้อแรกโอเคมาดูข้อแรกของเราเขาบอกว่าเขาให้พิกัดฉากมาถูกปะแล้วต้องแปลงเป็นพิกัดเชิงขั้วข้อ A ให้ x มา x ต้องเปลี่ยนเป็นดูที่จดไว้ x ต้องเปลี่ยนเป็น x เป็น r cos เซตา y ต้องเปลี่ยนเป็น r sin เซตาเวลาเราแปลงเป็นจากฉากเป็นเชิงขั้วทำให้เหลือ r เท่ากับสักอย่างคือย้ายให้มันเหลือแค่ r ฝั่งเดียวเดี๋ยวจะทำให้ดู r แทนค่าไปนะ ก็จะเป็น r กำลังสอง cos กำลังสองเซตาถูกไหมหารด้วย9บวกด้วย r กำลังสอง sin กำลังสองเซตาเท่ากับ16ทำส่วนให้เท่ากันก่อนเดี๋ยวต้องบอกเท่ากับ1ด้วยคูณไขว้16 r กำลังสอง cos กำลังสองเซตาบวก9 r กำลังสอง sin กำลังสองเซตาหารด้วย9คูณ16เท่ากับ1ฮะดึง r เป็นตัวร่วม r กำลังสองเท่ากับย้าย9คูณ16ขึ้นไปได้เนาะ9คูณ16ได้เท่าไหร่144เนาะหารด้วยแล้วดึง r ออกไปจากฝั่งซ้ายละเหลืออะไรบ้าง16 cos กำลังสองเซตาบวก9 sin กำลังสองเซตาจะไปถอดรูทซะหน่อย r เท่ากับรูท144เป็น12ปึ๊บตัวนี้ก็เป็นรูท16 cos กำลังสองเซตาบวก9 sin กำลังสองเซตาจบข้อแรกเร็วไหมแต่นี้แค่ข้อ A แล้วไปถึงข้อ F เนี่ย เดี๋ยวอย่าลืมต้องเปลี่ยนสีด้วยเพราะนี่ไม่ใช่สูตรนะเอาสีอะไรดีพัสวีสีแดงแดงแรงฤทธิ์สีไม่แดงไม่มีแรงเดินใช่ไหมวัลปัดอย่าเพิ่งค้างครับวัลปัดเรามี TA ส่วนตัวอยู่โอเคนะข้อต่อไปนะข้อ B ข้อ B ต้องสีเขียวมีแดงต้องมีเขียวมีแดงต้องมีเขียวข้อ B โอเคโจทย์ดูของตัวเองเอานะโจทย์
จาก 16 เท่ากับ 4 คอสเซตาแปลงกลับเป็นพิกัดฉากเป็นพิกัดอะไรอยู่พิกัดเชิงขั้วไงอ๋อขอถ่ายเอายิ้มแชะ อะไรครับพี่ของเราชู2 นิ้วเดี๋ยวให้พี่ทีออกกล้องครับโอเคจาก 16 เท่ากับ 4 คอสเซตาถูกไหมพิกัดเชิงขั้วเราบอกว่าไงนะ x เท่ากับ r cos เซตาถูกปะถูกไหมr ของเราเท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหม r เท่ากับรูท x กำลัง2บวก y กำลัง2ถูกไหมเรามี cos เซตาเรามี r ทำไงดีจากอันบรรทัดที่2นะย้าย r ไปหาร x ส่วน r เท่ากับ cos เซตาถูกปะกลับมาแทนนี้จะเป็นย้าย4ไปหารเนาะ4เท่ากับ cos เซตา4จะเท่ากับ x ส่วน r ถูกไหมย้าย r ไปคูณ4 x เท่ากับ 4r r เป็นรูท x กำลัง2บวก y กำลัง2นี่ไงได้ละเห็นไหมว่ามีแค่ x และ y แล้วมันจะไปขั้นๆนะดูอีกทีนะเปลี่ยน2อันนี้เอา r ไปแทนเนี่ยเอา r จากบรรทัดที่2ไปแทนบรรทัดที่1ก็เลยเป็นค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆใจเย็นๆเห็น cos เซตาเปลี่ยนเป็น x ส่วน r เห็น r เปลี่ยนเป็นรูท x กำลัง2บวก y กำลัง2โอเคไหมทันเนาะโอเคสุดยอดโอเคต่อเลยนะข้อ C ของเราโจทย์บอกว่า z เท่ากับรูท x กำลัง2บวก y กำลัง2แปลงเป็นทรงกลมทำยังไงดีแปลงเป็นพิกัดทรงกลมยังไงดีในพิกัดทรงกลม z ของเราเท่ากับเท่าไหร่ z ของเราเป็นอะไรพิกัดทรงกลมโลคอสฟรีหรือเปล่าคอสฟรีเท่ากับรูท x ของเราเป็น x กำลัง2ก็เป็นโลกำลัง2ถูกไหมไซน์กำลัง2ฟรีคอสหรือไซน์คอสกำลัง2เซตาบวกกับโลกำลัง2ไซน์กำลัง2ฟรีไซน์กำลัง2เซตาจากตรงนี้ไงนี่เลยแทน x y z เข้าไปได้เลยเห็นแล้วเนาะทันเนาะใช่เพราะว่าในสูตรของเรามันติดโลไว้ไงนี่เห็นไหม x y z ของเรามีโลทุกตัวเลยทันเนาะโอเคไปข้อต่อไปเลยนะมันก็เป็นเชิงคู่หมดแล้วนะเห็นไหมว่ามันไม่ติด x y z ละเป็นมีโลมีเซต้ามีซีมีฟรีแล้วครบแล้วโอเคเนาะต่อไปข้อดีจาก x บวก 2y บวก 3z เท่ากับ1แปลงเป็นทรงกระบอก z
ทรงกระบอกของเราให้ x เท่ากับเท่าไหร่ทรงกระบอก x เป็นเท่าไหร่ฮะก็เปลี่ยนเลย x เป็น r cos เซตาบวก2 r sin เซตาบวก z เหมือนเดิมไหมก็เป็น3 z เท่ากับ1ถูกปะแต่เราควรย้ายให้เหลือ r ฝั่งเดียว ก็จัดการจัดรูปนิดหน่อย ดึง r เป็นตัวร่วมเนาะ r cos เซตาบวก2 sin เซตา3 z ย้ายไปลบเนาะ1ลบ3 z ก็ r เท่ากับ1ลบ3 z หารด้วย cos เซตาบวก2 sin เซตาจบ เห็นไหม มันแค่แทนลงมาตรงๆเลยนะ ต่อไปข้อ e ข้อ e เขาบอกว่าอะไร r กำลัง2บวก z กำลัง2เท่ากับ r กำลัง2 cos เซตา sin เซตาเป็นพิกัดฉากคำถามคือมันเป็นพิกัดอะไรอยู่ เป็นพิกัดอะไรอยู่ตอนนี้ มี r มีเซตามี z เป็นพิกัดอะไรทั้งคู่เหรอ มี z ด้วยนะทรงกระบอกถูกปะแต่ว่าเราต้องแปลงแค่อะไรกับ ไปแค่ r กับเซตาถูกปะแล้วแปลงยังไงดีดูตรงนี้นะ ดูดีๆนะ เราบอกว่า x คืออะไร x คือ r cos เซตาถูกปะ y คือ r sin เซตาอันนี้มี r 2 ตัวปะตรงเนี้ยเราจะแยกได้เป็นอะไร r cos เซตาคูณกับ r sin เซตาเหมือนปะเห็นไหมแล้ว r เฉยของเราเป็นอะไร รู้เลยจากสูตรเนี่ย x กำลัง2บวก y กำลัง2อันนี้คือ x เนาะอันนี้ก็คือ y เนาะเพราะว่าเราจะได้อะไร r กำลัง2ก็จะเป็น x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก z กำลัง2เท่ากับ x คูณ y จบแล้วข้อนี้ ดูไปขั้นๆไป เห็นไหมว่า r มันกำลัง2อยู่ มันเลยมี r 2 ตัว คือ r คูณ r ไง เป็น r กำลัง2 5โอเค ต่อไปข้อ F ข้อสุดท้ายของในหน้านี้ละโลไซฟรีเท่ากับ4 cos เซตาข้อนี้มีความยาก นิดนึง ที่เหลือง่าย ใช่เราเลยไม่ใช่คำว่าง่ายนิดเดียวไง เราเลยใช้คำว่ายากนิดนึง โอเค ข้อนี้เราจะเริ่มยังไงดี เดี๋ยวเราจะก๊อปสูตรไปวางใกล้ๆอ่ะ จะได้ดูง่ายๆหน่อยก๊อปมาวางใกล้ๆกันเลย สีดำเนี่ยชัดๆเลย เอายังไงดี เรามีโลไซเซต้านะ เอาอะไรมาดี อยากเอาตัวไหนมาถ้าไปถึงเอา y มีแต่2 ตัว แต่อีกฝั่งมันเป็นคอสเซต้านะ อะไรดี เอา x นะ เอางี้อยากติดเป็นคอสกำลัง2หรือติดเป็นทั้งคอสทั้งไซน์
แล้วจะเป็นแบบไหนไว้กว่า บังคับ ไม่ติดอ่ะสรุปเอาอะไร x หรือ y ยอมเด็กใช่ไหมยอมเด็ก โอเคจัดรูปนิดนึงให้มันเหมือนโจทย์ของเรา เพราะว่าก็จะเป็น x ส่วน cos เซตาเท่ากับ rho sin ฟรีโอเคนะ เพราะว่าจะได้เป็นอะไร x ส่วนขอย้ายคอสไปคูณเลยเนาะจะเป็น4 cos กำลัง2เซตาถูกไหมยังไงต่อดียังไงต่อดียังไงต่อดีเสียงอะไรเมื่อกี้ยังไงต่อดีครับยังไงต่อดี เอาขางยังไงต่อยังไงต่อทำยังไงต่อดีทำไงต่ออ่ะหาวิธีลองหาวิธีดูลองหาวิธีดู มันจะมีความแอบมึนนิดนึงก็ไม่นิดอะก็พอสมควรอยู่ฮะคอสเซต้าเท่าไหร่อะเร็วยังไงดีงงไหมตอนนี้เราได้สมการนี้มาถูกปะเราลองย้ายค่านิดหนึ่ง x ส่วน cos เซตาเท่ากับ4 cos เซตาปะไม่รู้ว่าทำให้งงขึ้นหรือเปล่านะ ใช่ มันดูงงขึ้นแหละ งงขึ้นไหมอ่ะทำไงต่อ ไปต่อยังไงดีพศวีครับยังไงต่อดีครับอะไรอ่ะเร็วยังไงดียังไงดี ถ้าเราเปลี่ยน เราบอกว่า cos เซตาเท่ากับ x หารโลไซฟีได้ไหมอ่ะลองมาแทนดูโลไซฟีเท่ากับ 4x หารด้วยโลไซฟีถูกไหมถูกปะย้ายโลขึ้นไปโลกำลังสองไซกำลังสองฟรีถูกไหมเท่ากับ 4x ถูกไหมไงต่อเราจะต้องเพิ่มเข้ามาตัวหนึ่งที่เรียกว่าเอกลักษณ์ตรีโกณจำได้ว่า1เท่ากับไซน์กำลังสองเซตาบวกคอสกำลังสองเซตามันคือ1ถูกปะ1คูณอะไรก็ได้ตัวเดิมปะเราจะคูณเข้าไปที่ฝั่งซ้ายโลกำลังสองไซน์กำลังสองฟรีคูณกับไซน์กำลังสองเซตาบวกคอสกำลังสองเซตาเท่ากับ 4x ลองคูณกระจายกลับเข้าไปดูโลกำลังสองไซน์กำลังสองฟรีไซน์กำลังสองเซตาบวกกับโลกำลังสองไซน์กำลังสองฟรีคอสกำลังสองเซตาเท่ากับ 4x ไหนใครมองเห็นละ
โลไซน์ไซน์แต่ทั้งหมดกำลังสองอยู่แปลว่ามันจะกลายเป็น y กำลังสองอีกตัวก็จะเป็น x กำลังสองเท่ากับ 4x จบ มหัศจรรย์ใช่ไหมคณิตศาสตร์คือความมหัศจรรย์แล้วเหลือเวลาอยู่8 นาทีแล้วเหลือเวลาอยู่8 นาทีเราจะได้อีกสักข้อหนึ่งเอาซูมเหรอซูมเยอะไปอ่ะเราจะได้อีกข้อหนึ่งเปิดประเดิมไว้สำหรับครั้งหน้าไม่ไหวแล้วเหรอไม่ไหวแล้วเอาไงดีครับอาจารย์ไม่ไหวแล้วเหรออาจารย์ครับพนมมืออ่านด้วยนะครับอาจารย์ไม่ไปสูตรให้จำหมดเลยและต้องเข้าใจในการแปลงด้วยอาจารย์ไม่อยู่ในสายครับตอนนี้โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เอาพอแค่นี้ขอบคุณทุกคนมากครับ